สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะฮะนี่ตลาดใหญ่โตมากๆเลยนะฮะตลาดก็เก่าแก่มากๆแล้วด้วยนะเกิน50 ปีนะถามคนในตลาดเนี่ยเขาบอกว่าเกิน50 ปีแล้วนะครับผมนี่ริมนอกเนี่ยเป็นการร้านขายอาหารนะฮะเราเดินชมกันก่อนนะครับผมไม่ได้ชมฟรีนะฮะยังซื้อด้วยนะครับผมน่ากินมากๆเลยนะครับนี่ครับผมสินค้าที่มีทุกตลาดในประเทศไทยนะฮะก็คือไก่ทอดนะที่ไหนมีตลาดที่นั่นก็ต้องมีไก่ทอดนะชอบสีไหนชอบแบบไหนก็เลือกกันได้นะครับผมสีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยนะครับ